In Thai, we use degree words all the time to show how strong a feeling or opinion is. Instead of changing the word itself, Thai usually adds extra words to increase intensity. In this video, we'll focus on the three most common degree words used in everyday Thai, especially in spoken conversations. มากมะมะมากมาก Mark used to increase intensity, similar to very or very in English. ที่สุดที่ทะทะที่สุดสะสุดที่สุดที่สุด used to show the highest level, similar to the most or adding est in English. โคตรโคตร a very strong casual identifier, similar to extremely, super, or insanely. Used mostly in spoken Thai, especially with friends. Both มาก and ที่สุด come after the word. โคตร always comes before the word. In this part, you will learn how these tricky words work with feeling and emotions, opinions and judgments. Perfect for beginners who want to sound more natural in Thai. ชอบชอบมากชอบที่สุดโคตรชอบรักมากรักที่สุดโคตรรักดีใจดีใจดีใจมากดีใจที่สุดโคตรดีใจเสียใจเสียใจใจเสียใจเสียใจมากเสียใจที่สุดโคตรเสียใจเศร้าเศร้ามากเศร้าที่สุดโคตรเศร้าเหงาเหงามากเหงาที่สุดโคตรเหงาเขินเขินมากเขินที่สุด
เขินที่สุดโคตรเขินโคตรเขินอายอะอะอายอายอายมากอายมากอายที่สุดอายที่สุดโคตรอายโคตรอายโกรธกระกระโกรธโกรธโกรธมากโกรธมากโกรธที่สุดโกรธที่สุดโคตรโกรธโคตรโกรธเบื่อบะบะเบื่อเบื่อเบื่อมากเบื่อมากเบื่อที่สุดเบื่อที่สุดโคตรเบื่อโคตรเบื่อดีดะดะดีดีดีมากดีมากดีที่สุดดีที่สุดโคตรดีโคตรดีแย่ยะยะแย่แย่แย่มากแย่มากแย่ที่สุดแย่ที่สุดโคตรแย่โคตรแย่เจ๋งจะจะเจ๋งเจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งที่สุดเจ๋งที่สุดโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเท่ทะทะเท่เท่เท่มากเท่มากเท่ที่สุดเท่ที่สุดโคตรเท่โคตรเท่ปังปะปะปังปังปังมากปังมากปังที่สุดปังที่สุดโคตรปังโคตรปังพังพะพะพังพังพังมากพังมากพังที่สุดพังที่สุดโคตรพังโคตรพัง work วะวะ work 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 มาก work มาก work ที่สุด work ที่สุดโคตร work โคตร work โอเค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 มากโอเคมากโอเคที่สุดโอเคที่สุดโคตรโอเคโคตรโอเคธรรมดาทำทะทะทำทำมะมะดาดะดะดาดาธรรมดาธรรมดาธรรมดามากธรรมดามากธรรมดาที่สุดธรรมดาที่สุดโคตรธรรมดาโคตรธรรมดา
น่าผิดหวังน่าน่าผิดผิดหวังหวังน่าผิดหวังน่าผิดหวังมากน่าผิดหวังมากน่าผิดหวังที่สุดน่าผิดหวังที่สุดโคตรน่าผิดหวังโคตรน่าผิดหวัง These are some of the most common degree words Thai people use in daily conversations. Remember, in Thai, we don't usually change the word itself. We add words like มาก ที่สุด and โคตร to show how strong something feels. Try practicing these examples out loud using words you already know. The more you say them, the more natural they will sound. In part 2, we will move on to more everyday words, things you use to talk about your body, daily life, and the world around you. See you in the next part.